รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสถานการณ์ปัญหาทะเลจีนใต้มีพื้นที่ 3.5 ล้านตารางกิโลเมตรครอบคลุมบริเวณตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์ไปจนถึงช่องแคบไต้หวันทะเลจีนใต้จะประกอบไปด้วยหมู่เกาะเล็กๆหลายร้อยเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่และทะเลจีนใต้ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการถ่วงดุลอำนาจของประเทศมหาอำนาจต่างๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับจีนนอกจากนี้ประเทศที่มีอธิปไตยเหนือจากทะเลจีนใต้จะสามารถควบคุมเส้นทางการค้าการเดินเรือและการขยายอิทธิพลทางทหารในเขตน่านน้ำทะเลจีนใต้ปัญหาทะเลจีนใต้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงแต่ส่งผลกระทบทางอ้อมเนื่องจากพื้นที่ที่เป็นปัญหาอยู่ใจกลางภูมิภาคอาเซียนจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทะเลจีนใต้คือในปี 2013 ฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลอนุญาโตตุลาการภายใต้กฎหมายทะเลอ้างภาคผนวกที่ 7 ของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลฉบับที่ 2 ปี 1982 ได้เริ่มกระบวนการอนุญาโตตุลาการเพื่อฟ้องร้องจีนโดยอ้างถึงข้อพิพาทจีนเหนือเขตอำนาจในพื้นที่ทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกแผนที่เส้นประที่ 9 ของจีนไม่สอดคล้องกับกฎหมายทะเลโดยแผนที่เส้นประ 9 เส้นของจีนได้ลากครอบคลุมน่านน้ำทะเลจีนใต้ไปจนถึง 90% ล้ำเข้าไปในน่านน้ำของฟิลิปปินส์มาเลเซียและเวียดนามต่อมาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมาศาลได้มีคำตัดสินออกมาระบุว่าแผนที่เส้นประ 9 เส้นของจีนใช้ไม่ได้จีนไม่สามารถอ้างสิทธิตามประวัติศาสตร์ได้นอกจากนี้เกาะต่างๆที่จีนถมทะเลสร้างขึ้นมาจีนก็ไม่มีสิทธิ์อ้างว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะศาลยังระบุด้วยว่าจีนได้ละเมิดสิทธิอธิปไตยของฟิลิปปินส์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์และจุดเปลี่ยนที่สำคัญในปี 2010 ที่สหรัฐได้จุดชนวนกับการปะทุปัญหาครั้งใหม่สหรัฐประกาศท่าทีจะเข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งนี้ยุทธศาสตร์ซ่อนเร้นของสหรัฐคือใช้ปัญหาทะเลจีนใต้ปิดล้อมจีนทำให้จีนไม่พอใจและมีท่าทีก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆสหรัฐได้ถือหางและสนับสนุนให้ฟิลิปปินส์และเวียดนามขัดแย้งกับจีนหนักขึ้นเรื่อยๆสาเหตุของการเกิดปัญหาความขัดแย้งทะเลจีนใต้เกิดจากการอ้างสิทธิเหนือเกาะและการแบ่งเขตทางทะเลระหว่างจีนเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและไต้หวันโดยจีนอ้างสิทธิตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และเส้นประ 9 เส้นนอกจากนี้ยังมีการทำกิจกรรมที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความไว้เนื้อเชื่อใจของประเทศที่อ้างสิทธิเวียดนามได้อ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะพาราเซลเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ค.ศ. 2016 ฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลอนุญาโตตุลาการภายใต้กฎหมายทะเลเพื่อขอให้ศาลตัดสินว่าแผนที่เส้นประ 9 เส้นของจีนไม่สอดคล้องกับกฎหมายทะเลผลกระทบของความขัดแย้งทะเลจีนใต้เกิดการสั่นคลอนของความชอบธรรมในการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนเป็นอย่างมากในอนาคตจีนอาจจะถูกนานาชาติกดดันมากขึ้นคำตัดสินของศาลในครั้งนี้ได้ทำให้ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของจีนเสียหายลงไปไม่น้อยทำให้จีนสูญเสียภาพลักษณ์ของมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบและยึดกติกาสากลของโลก
การแก้ไขควบคุมปัญหาความขัดแย้งทะเลจีนใต้จากคำตัดสินของศาลอนุญาตตุลาการจีนปฏิเสธไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลที่ว่าข้ออ้างของจีนไม่เป็นตามกฎหมายทะเลจีนไม่สามารถอ้างสิทธิตามประวัติศาสตร์ว่าเป็นเจ้าของทรัพยากรต่างๆภายในน่านน้ำแทบทั้งหมดของทะเลจีนใต้ประเทศที่อ้างสิทธิในทะเลจีนใต้ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกอาเซียน4ประเทศและไต้หวันโดยพื้นที่พิพาทล้อมรอบด้วยประเทศสมาชิกอาเซียนจึงมีบทบาทที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาโดยมีกลไกดังนี้ 1. การดำเนินการตามปฏิญาณว่าด้วยการปฏิบัติของภาคีฝ่ายต่างๆในทะเลจีนใต้ 2. การจัดทำประมวลการปฏิบัติในทะเลจีนใต้ซึ่งอาเซียนประสงค์ให้ COC มีผลผูกพันตามกฎหมายจีนอาจยอมเจรจากับอาเซียนอย่างจริงจังมากขึ้นเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสครั้งสำคัญของการแก้ปัญหานี้อย่างสันติวิธีซึ่งช่องทางการเจรจาของจีนจะเป็นแบบทวิภาคีและพหุภาคีกับอาเซียนโดยมีแนวทางในการเจรจาดังนี้ 1. การใช้ช่องทางการเจรจาหารือซึ่งจะนำไปสู่การส่งเสริมพื้นฐานในการพัฒนาร่วมกันและเคียงข้างกันทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเร่งกระบวนการในการรวมกันทางเศรษฐกิจด้วยการสร้างเขตเสรีทางการค้าและการเชื่อมโยงกันอย่างรอบด้านในการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมโดยดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ 2. ใช้กรอบความร่วมมือการภายใต้กลไกพหุภาคีที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งสำหรับสันติภาพและเสถียรภาพด้วยการมีระบบความมั่นคงร่วมกันหลายฝ่ายและต่อต้านการมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวซึ่งจีนสนับสนุนความร่วมมือที่จะใกล้ชิดเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและขยายความร่วมมือในการเจรจาหารือด้านความมั่นคงผ่านกลไกต่างๆสำหรับมาตรการระยะยาวคือใช้เครื่องหมายทางการทูตและเครื่องหมายทางกฎหมายในการพัฒนาเขตพัฒนาร่วมกันเพื่อเจรจาแบ่งสรรผลประโยชน์โดยเฉพาะทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วยความพยายามหาสูตรแบ่งสรรปันส่วนที่เป็นธรรมกับทุกฝ่ายในอนาคตต่อไปผลของปัญหาความขัดแย้งทะเลจีนใต้คำพิพากษาของศาลอนุญาโตตุลาการศาลได้มีคำตัดสินออกมาระบุว่าแผนที่เส้นปะ9 เส้นของจีนใช้ไม่ได้จีนไม่สามารถอ้างสิทธิตามประวัติศาสตร์ได้นอกจากนี้เกาะต่างๆที่จีนถมทะเลสร้างขึ้นมาจีนก็ไม่มีสิทธิ์อ้างว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะคำพิพากษาของศาลแม้จะไม่มีอำนาจบังคับให้จีนทำตามแต่ก็ถือเป็นชัยชนะของฟิลิปปินส์และอาจเปิดทางให้ประเทศอื่นฟ้องร้องต่อศาลตามอย่างฟิลิปปินส์ด้วยทำให้ในอนาคตมีทั้งแนวโน้มเชิงบวกและเชิงลบแนวโน้มเชิงลบรัฐบาลจีนได้โจมตีคำตัดสินของศาลอย่างหนักกระทรวงต่างประเทศจีนบอกว่าจะไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลและทูตจีนประจำสหรัฐได้กล่าวหาศาลว่าคำตัดสินจะทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นและจะนำไปสู่การเผชิญหน้าและว่าศาลเข้าข้างฟิลิปปินส์ได้เกิดกระแสชาตินิยมและความไม่พอใจเป็นอย่างมากในหมู่ชาวจีนประกาศซ้อมรบทางทหารซึ่งทำลายสโลแกนของจีนที่จะผงาดขึ้นมีอย่างสันติศาลสูงของจีนได้มีคำตัดสินออกมาที่ตรงข้ามกับคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการการเดินทางไปเยือนจีนของซูซานไรส์ซึ่งมีตำแหน่งเป็น National Security Advisor ของสหรัฐก็ได้รับการต้อนรับจากจีนอย่างเย็นชาสำหรับแนวโน้มในเชิงลบในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ว่าจีนจะดำเนินนโยบายแข็งก้าวมากขึ้นโดยอาจจะรีบเสริมสร้างสัญญานุภาพทางทหารในทะเลจีนใต้สร้างเกาะเทียมเพิ่มขึ้นซึ่งจะเป็นการยั่วยุให้สหรัฐเข้าแทรกแซงด้วยการส่งกองทัพเรือเข้าไปในทะเลจีนใต้ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดสงครามในทะเลจีนใต้ได้แนวโน้มในเชิงบวก
จีนยังไม่มีการส่งสัญญาณที่จะมีปฏิกิริยาต่อคำตัดสินมากเกินไปในทางตรงกันข้ามจีนส่งสัญญาณที่มีท่าทีประนีประนอมมากขึ้นจากคำตัดสินของศาลจีนจึงมีท่าทีอ่อนข้อลงและยอมหันมาเจรจากับอาเซียนอย่างจริงจังมากขึ้นซึ่งเป็นการเปิดโอกาสครั้งสำคัญในการแก้ปัญหานี้อย่างสันติวิธีประเทศอาเซียนก็มีความระมัดระวังเป็นพิเศษต่อคำตัดสินของศาลโดยฟิลิปปินส์ได้มีการแถลงการในเชิงบวกประกาศว่าพร้อมจะเจรจากับจีนและได้มีการแต่งตั้งอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนให้เป็นทูตผู้แทนพิเศษในการเจรจาทวิภาคีกับจีนสำหรับประเทศเวียดนามและมาเลเซียก็ระมัดระวังโดยการกล่าวว่าทั้งสองประเทศเคารพต่อกฎหมายและการทูตระหว่างประเทศแต่ก็ไม่ได้บีบให้จีนยอมรับคำตัดสินของศาลสหรัฐและญี่ปุ่นที่มีท่าทางให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการกระทำที่ยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นสำหรับอาเซียนก็มีท่าทีประนีประนอมกับจีนโดยในการแถลงการร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนมีความรู้สึกห่วงกังวลเป็นอย่างมากต่อสถานการณ์ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้อาเซียนเน้นมีการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกันและให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงอาเซียนเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายทะเลและอาเซียนเน้นการเปลี่ยนแปลงสู่การปฏิบัติปฏิญาณทะเลจีนใต้ที่เรียกย่อว่า DOC ซึ่งจีนลงนามกับอาเซียนตั้งแต่ปี 2002 และกระตุ้นให้เดินหน้าสู่การจัดทำ Code of Conduct หรือ COC โดยเร็วที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับจีนก็ได้มีการจัดแถลงการร่วมซึ่งมีประเด็นสำคัญคือทั้งสองฝ่ายจะแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีด้วยการเจรจาจะระมัดระวังในการทำกิจกรรมที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจะเคารพในหลักการที่อยู่ใน DOC และจะจัดทำ COC โดยเร็วแม้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้พูดถึงคำตัดสินของศาลแต่อาเซียนกับจีนดูมีแนวโน้มที่จะเจรจาทางการทูตอย่างจริงจังมากขึ้นแถลงการร่วมอาเซียนและจีนชี้ให้เห็นว่าอาเซียนกับจีนมีความคิดเห็นตรงกันมากขึ้นในเรื่องนี้การแก้ไขควบคุมความขัดแย้งทะเลจีนใต้สอดคล้องกับแนวคิดการเจรจาเป็นการแก้ไขความขัดแย้งแม้จะไม่หมดสิ้นไปจนกระทั่งเกิดสันติภาพถาวรได้ก็ตามแต่การเจรจาไม่ทำให้สงครามเกิดขึ้นได้ง่ายและถ้าการเจรจากันโดยตรงไม่เป็นผลบทบาทของฝ่ายที่3ก็อาจช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นโดยวิธีต่างๆเช่นการไกล่เกลี่ยข้อวินิจฉัยได้การเจรจาจึงเป็นการแก้ไขความขัดแย้งด้วยวิธีการที่สันติไม่รุนแรงกรณีความขัดแย้งทะเลจีนใต้ใช้วิธีการแก้ไขควบคุมปัญหาโดยที่อาเซียนเปิดการเจรจากับจีนเพื่อให้จีนอาจยอมรับและเปิดโอกาสในการให้ความร่วมมือมากขึ้นและการเจรจาในกรณีขัดแย้งทะเลจีนใต้เป็นการเจรจาในประเภทของการเจรจาต่อรองแบบแบ่งสรรแบ่งส่วนและกรณีความขัดแย้งทะเลจีนใต้ขัดต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลซึ่งทั้งจีนและฟิลิปปินส์ได้ให้สัตยาบันไว้คำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีความผูกพันทางเทคนิคแต่ไม่มีผลบังคับให้เป็นไปตามคำตัดสินหรือมาตรการลงโทษผลกระทบอย่างมากที่สุดคือการสร้างความกดดันทางการทูตและเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเหนือของจีนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ